ข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นคนดีมีคุณธรรมร่วมกันนำพาประเทศชาติไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนสงบสุขสันติสุขจะรู้รักสามัคคีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนตลอดไปพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไปเพื่อให้ผลิดอกใบออกผลให้เราทุกคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้ว50ปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทาผลให้เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไปแม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้เท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหนไม่ทำให้พ่อผิดหวังกี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไปที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำฟ้าทนสู่ธรรมอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมายังงดงาม